วัสดีครับโอ้โหมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานก่อนนะครับวันที่11ที่ผ่านมาอยู่บนรถไฟฟ้าอยู่สถานีพร้อมพงษ์นะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ระหว่างชาวต่างชาติกับคนไทยเห็นต่างชาติกำลังด่ากราดด้อยคุณค่าคนไทยอยู่บนรถไฟฟ้าต่อหน้าทุกคนแล้วคนไทยกำลังไวๆเห็นว่าดูหมิ่นนะ Out of the way. That's not That's a good word. It's not rude. You don't understand English. Shut the Stop yelling at me. ในคลิปนี้ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษผมจะวิเคราะห์ภาษาที่เขาใช้อยู่แล้วจะหาว่ามันถูกหรือไม่อย่างที่เขาบอกว่า it's not rude ไม่หยาบนะจริงหรือไม่แล้วมากกว่านั้นอีกหมิ่นหรือเปล่าเรามาฟังดูก่อนครับ You don't understand English. It was not rude. I just said get the out of the way. That's not That's a good word. It's not rude. You don't understand English. No. Excuse me. You were being rude. So just calm down. Excuse me. You are being rude by not letting people in the train. It's full. No, it's not full. Calm down. 1, 2, 3, 4, 5. So you just come from the room. Shut the Stop yelling at me. Who is yelling? You right now? You too. No. ก็ต้องขอบคุณข่าวเที่ยงไทยรัฐที่ทำซับไตเติลเป็นภาษาไทยดูว่าค่อนข้างแม่นแต่วันนี้ผมจะเพิ่มเติมนิดหนึ่งในฐานะที่เป็นฝรั่งเพราะว่ามีหลายอย่างเกิดขึ้นแล้วเราต้องเข้าใจภาษาสำนวนแล้วสงสัยว่าคนนี้อาจจะเป็นชาวนิวยอร์กหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าเราเห็นจังหวะในการพูดผมจะพยายามอธิบายว่าจริงๆทำไมถึงเขาใช้ภาษาหยาบขนาดนั้นเรามาดูกันครับ You don't understand English. It wasn't. ก็คำพูดแรกที่เขาใช้คือ you don't understand English คือคุณไม่รู้เรื่องภาษาอังกฤษนะ It was not rude. โอเคอันนี้น่าสนใจมากในฐานะที่เป็นเจ้าของภาษาจะไม่มีทางในการสนทนาประจำวันที่เราจะใช้คำว่า it was not rude คำว่า was not rude ถึงเป็นไวยากรณ์ที่ถูกต้อง it was not rude ถ้าเป็นภาษาประจำวันเราจะบอกว่า it wasn't rude ที่เขาเลือกใช้คำว่า it was not rude แสดงว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมานานแล้วแล้วเขาก็มังพยายามบอกว่ามันไม่ใช่นะก็เขาจะแยกศัพท์ออกจาก wasn't เป็น it was not rude แสดงว่ามีคนกล่าวหาว่าสิ่งที่เขาพูดมันหยาบคายซึ่งถ้าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเริ่มต้นด้วยคำหยาบคายหรือไม่เนื่องจากว่าเขาบอกว่า it was not rude เขาเหมือนกับว่าเขายืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดมันไม่หยาบนะแต่ว่าสักพักหนึ่งก็เริ่มหยาบจริง I just said get the out of the way. I just said get the out of the way ก็คือ fuck ซึ่งคำนี้เป็นคำหยาบไหมก็หยาบแต่สำหรับบางคนเช่นออสเตรเลียนหลายคนหรือนิวยอร์กชาวสหรัฐที่มาจากนิวยอร์กเขาชอบใช้คำว่า fuck ซึ่งผมไม่อยากจะออกเสียงอยู่บนคลิปนี้เนื่องจากว่า YouTube อาจจะระงับคลิปนี้ไปแต่ถ้าถามว่าคำนี้ fuck หยาบคายหรือไม่ is it rude ก็ rude นะแต่ว่าเราต้องดูวัฒนธรรมของชาวออสเตรเลียนบางคนแล้วชาวนิวยอร์กบางคนเป็นเรื่องที่เขาถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดตรงคิดยังไงก็จะพูดอย่างนั้นแล้วคนอื่นเขาก็ด่ากลับไปได้อันนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันก็จะด่ากันแล้วจะใช้คำนี้คล้ายๆกับคนไทยที่สนิทกันมากก็จะใช้ภาษากูมึงหอหีบนู่นนั่นนี่ก็คล้ายๆกันแต่ว่าถ้าอยู่ที่สาธารณะแบบนี้ก็ไม่เหมาะสมแล้วไม่ควรอย่างแรงที่บอกว่า get the out of the way ถ้าพูดแบบนี้ถึงแม้ว่าอยู่ออสเตรเลียหรือนิวยอร์กคนอาจจะอยากจะต่อยเลยเพราะว่ามันไม่เหมาะสมแล้วมันหยาบเหมือนกำลังหาเรื่องจริงๆ That's not That's a good word. พอบอก get the out of the way เสร็จเขาบอกว่า that's rude แล้วเขาบอกว่า that's not rude ไม่หยาบนะคนไทยก็หาว่าเฮ้ยคำที่ใช้มานะไม่เหมาะสมมันหยาบคายนะต่างชาติบอกว่าก็ไม่หยาบนะซึ่งเขากำลังพูดเหมือนกับว่ามึงไม่รู้เรื่องเหรอก็สิ่งที่พูดอยู่มันไม่หยาบนะแต่ว่าผมต้องบอกว่าจริงๆที่ชาวต่างชาติพูดอย่างนี้เหมือน taking the piss ไม่ได้หมายความว่าไปถือปัสสาวะนะ taking the piss หมายความว่า
เขากำลังหลอกคนนี้เขากำลังจะดูถูกคนนี้แล้วพูดแบบยิ้มๆแต่จริงๆมันประชดอันนี้คือ taking the piss แต่เขาพูดเพราะว่าจริงๆเขาอาจจะดูถูกจริงคนไทยที่บอกว่า that's rude เขาอาจจะคิดจริงในใจว่าพวกนี้เขาฟังไม่รู้เรื่องหรอกเขาพูดอะไรก็ได้ Not rude. You don't understand English. It's not rude you don't understand English เขากำลังพูดเหมือนผู้ใหญ่กำลังคุยกับเด็กๆซึ่งถามว่าดูถูกไหมมันดูถูกจริงถ้าผมสังเกตแบบนี้ผมก็รับไม่ได้ผมเจอสภาพแบบนี้มันไม่เหมาะสมถึงแม้ว่าเป็นวัฒนธรรมใดมันไม่ควรพูดแบบนี้ยิ่งอยู่ที่สาธารณะกับคนที่ไม่รู้จัก Excuse me, you แล้วน่าสนใจมากเพราะว่าคนที่เข้ามาเขาบอกว่า excuse me พอฟังสำเนียงปุ๊บเรารู้เลยว่าเขาน่าจะเคยอยู่ประเทศอังกฤษมาก่อนหรืออะไรสักอย่างเพราะว่าสำเนียงภาษาอังกฤษของเขาชัดพูดจาเพราะแล้วสำเนียงมันจะออกแนวผู้ดีอังกฤษลองฟังดู being rude. So just calm down. Excuse me. You're being rude so just calm down อันนี้ไม่ได้เป็นสำเนียงสหรัฐแล้วของผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ฟังดูเหมือนกับว่าเขามีการศึกษาสูง It's just rude now calm down เขาบอกว่าใจเย็นๆนะมันหยาบจริงซึ่งสิ่งที่เขาพูดมันพูดถูกเขาพูดเหมือนกับว่าเขารู้เลยว่าต่างชาติคนนี้กำลังเล่นเกมอะไรกับชาวไทยแล้วเขาคิดว่าเขาเหนือชาวไทยแล้วพอชาวต่างชาติฟังสำเนียงของคนไทยคนนี้เขาน่าจะรู้ว่าคนนี้รู้เรื่องจริงเขาหลอกเขาไม่ได้ You are being rude by not. You are being rude มันน่าสนใจมากดูเวลาต่างชาติคิดว่าคนนี้ต่ำกว่าเขาหรือด้อยกว่าเขาเขากำลังด่าใช้เสียงดังพูดหยาบคายมากแล้วผู้หญิงคนนี้ที่พูดจาเหมือนเป็นผู้ดีอังกฤษบอกว่า You're being rude ทันทีเลยอารมณ์ของต่างชาติมันก็กลับมาเหมือนกับว่า power มันเท่ากันแล้วแล้วก็บอกว่า you are being rude มันน่าสนใจมากภาษาของชาวต่างชาติมันพลิกเลยมันกลายเป็นสุภาพ People in the train. You're not letting people in the train เขาเริ่มพูดเพราะว่าจริงๆสำเนียงผู้ดีอังกฤษลึกๆในจิตใต้สำนึกของชาวสหรัฐหรือชาวออสเตรเลียก็แม้แต่พอเราฟังสำเนียงอังกฤษเหมือนกับว่ามันcalmingมันฟังดูดียิ่งวิธีการพูดของผู้หญิงไทยคนนี้ถึงเรารู้ว่าเขาเป็นคนไทยแต่สำเนียงอังกฤษนั้นมันก็ฟังดูดีแล้วมันสามารถคุมสถานการณ์ได้ It's full. No, it's not full. Calm down. 1, 2, 3, 4, 5. โอเคอันนี้น่าสนใจมากผู้หญิงบอกว่า it's full เต็มนะขบวนรถแล้วผู้ชายบอกว่า it's not full ดู1 2 3 4 5เหมือนกับว่าทุกคนหายใจเข้าลึกแล้วเรากำลังพยายามอธิบายสถานการณ์แล้วจริงๆแล้วถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าผมก็เคยประสบแบบนี้ผมก็อยู่ใกล้สถานีพร้อมพงษ์เหมือนกันแล้วบางทีเวลาเข้าถึงพร้อมพงษ์คนเยอะจริงๆก็ที่เห็นแบบนี้เราเห็นว่ายังมีพื้นที่อยู่แล้วผมสังเกตด้วยตาตัวเองบางทีอยากจะเข้าขบวนรถไฟแล้วมีคนเบียดประตูเนื่องจากว่าเขาไม่อยากจะดันเข้าไปในขบวนรถไฟเพราะว่าถึงสถานีของเขาเขาอยากจะสามารถลงได้เขาไม่อยากจะเสี่ยงเพราะว่าถ้าเข้าลึกเกินไปเขาอาจจะต้องเบียดแล้วประตูปิดอยู่ดีก็พลาดอยู่ก็เห็นหลายคนเขาพยายามเกาะประตูไว้แล้วถ้าดูแถวเบื้องหลังก็ไม่มีคนยืนอยู่หรือมีพื้นที่พอที่จะขยับเข้าไปได้แต่คนไม่ขยับอยู่ดีๆคนก็ต้องรออยู่บนสถานีรถไฟรอกระบวนรถไฟถัดไปซึ่งเป็นไปได้ที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่างชาติเขากำลังรีบอยากกลับบ้านเราก็เห็นว่าจริงๆเหมือนกับว่ามีคนเยอะแต่จริงๆดูด้านหลังอาจจะมีพื้นที่ว่างอยู่บอกว่า get out of the way ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ get out of the way ตั้งแต่แรกแต่ว่าพอเขาเริ่มโมโหกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเริ่มใช้คำหยาบแบบนี้ get out of the way ก็ถ้ามองในแง่นี้อาจจะเข้าใจทำไมถึงโมโหมากแต่ว่าถึงโมโหแบบนี้หนึ่งเขารู้ว่าเขาเป็นชาวต่างชาติอันนี้ไม่ได้เป็นบ้านเขาสองเขาอยู่ประเทศไทยเขาน่าจะรู้จักวัฒนธรรมไทยเขาไม่เห็นใครพูดจาแบบนี้ก็เขาก็ไม่ควรพูดจาแบบนี้ยิ่งไม่ควรดูถูกคนไทย You just come from the roof. Shut the
ก็ถัดไปเขาบอกว่าลองฟังดูอีกที Fuck. So you just come from the roof. so you just come from the room เป็นไปได้ที่เขาเดินเข้ามาจากอีกขบวนหนึ่งนี่อาจจะเป็นความหมายของ the room ที่คนไทยอีกคนหนึ่งพูดเมื่อกี้ What the f- wow โอเคเขาบอกว่า shut the f up ก็เขาใช้คำว่า fuck อีกครั้งหนึ่ง shut the f up แปลว่าหุบปากสักทีก็มันหยาบมากที่ใช้คำนี้ถ้าพูดแบบนี้เหมือนกับว่าพร้อมที่จะต่อยกันแต่มันน่าสนใจมากลองสังเกตว่าภาษาของแต่ละคนถ้าพูดภาษาที่เพราะคำตอบของต่างชาติมันจะเท่ากันแล้วมันจะเริ่มเพราะเขาจะไม่หยาบแต่พอพูดกับอีกคนหนึ่งที่ภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับอีกคนหนึ่งที่พูดสำเนียงอังกฤษปุ๊บต่างชาติคิดว่าเขาเหนือเขาแล้วก็จะพูดหยาบคายไปเลยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากทางด้าน sociolinguistics ดูมิติ social แล้วอิทธิพลของลักษณะการพูดวิธีการพูดกับตำแหน่งหรือระดับในสังคม Stop yelling at me. Stop yelling at me ตอนนี้ขอร้องหยุดตะโกนสักทีได้ไหม Who is yelling? แล้วผู้หญิงไทยเหมือนสติแตกไปแล้ว Who is yelling ตะโกนว่าใครกำลังตะโกนอยู่ก็คุณนี้เองเขาพูดต่อไป You right now? You are right now มันน่าสนใจมากเพราะว่าเขาเห็นว่าคนไทยเขาสติแตกแล้วฝรั่งเขาก็ปุ๊บอันนี้เป็นกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่งที่เขาพยายามใช้ในการคุมสถานการณ์ซึ่งมันน่าสนใจมากทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของภาษาแล้ววิธีการใช้ภาษากับอำนาจของคนที่ใช้ภาษากันอยู่ You too. No. You too I'm not อยู่ดีๆผู้หญิงไทยพอเขาหมดสติแล้วผู้ชายกำลังพยายามทำตัวแบบดีๆเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่จริงๆเป็นผู้ชายที่กระตุ้นให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ตั้งแต่ต้นที่ใช้ภาษาหยาบคายเรื่องนี้น่าสนใจมากแล้วมีบทเรียนตั้งหลายอย่างบทเรียนทางด้านภาษาบทเรียนทางด้านวัฒนธรรมซึ่งเราเห็นว่าวิธีการพูดภาษาของเราจะมีผลต่อ relationship เขาเรียกว่า power relationship อำนาจกับคนที่เราพูดคุยกันอยู่ก็หวังว่าคลิปนี้ให้กำลังใจในการเรียนภาษาให้ดีๆเพื่อครั้งต่อไปถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้จะได้ควบคุมต่างชาติที่กำลังพยายามหลอกคนไทยอยู่เมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาผมก็ออก2 คลิปหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษอีกคลิปหนึ่งเป็นภาษาไทยมีหัวข้อผิดพลาดของชาวต่างชาติในประเทศไทยวันนั้นผมพูดถึง5 ข้อที่ชาวต่างชาติมักจะผิดพลาดเวลาเข้ามาทำงานในไทยพอดูคลิปนี้ผมขอเพิ่มอีกข้อหนึ่งอย่าด่าคนไทยอยู่ที่สาธารณะอย่าลืมนะกดไลค์ติดตามแบ่งปันกับเพื่อนๆแล้วขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาด้วยเกือบลืมนะตอนนี้ผมมี TikTok ด้วยก็ถ้ามี TikTok ก็เข้าไปดูเป็นคลิปสั้นๆแต่หวังว่ามีสาระนิดหนึ่งผมเจนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ